แมงมุมทาราทูล่าครับนี่ดูดิกัดตายนะตัวโหดครับเต่าอัลลิเกเตอร์เต่าอัลลิเกเตอร์เพื่อนๆเคยเห็นไหมว้าวเจอแล้วก็ซอมบี้ตามมาจะเป่าหรอกระสือใส่เหตุตามมาจะต้องเราเบี่ยงไปเบี่ยงมาแล้วถัดไปครับตัวอะไรล่ะตะกรวดใต้ครับตะกรวดใต้อยู่ไหนไหนครับเปาเชียร์เพื่อนๆดูเลยข้างบนโอ้โหนี่ไงเฮ้ยเพื่อนๆเป็นจังหวะที่มันกำลังลอกคราบด้วยนะดูตัวมันกำลังลอกคราบแล้วอันนี้เราเรียกว่าตัวเหี้ยธรรมดาครับพอพูดไม่สุภาพเลยอยู่ไหนนะตัวเหี้ยอยู่ไหนนะเจอไหมนี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัวเหี้ยธรรมดานะครับน่าจะมีอยู่แถวบ้านเราเป็นเสียงเต่าครับดูนู่นตัวเต่า2ตัวนู้นมันร้องครับดูโหดูฝั่งนี้เป็นลูกมันอะเดินกันเยอะแยะเลยอะกรีนอีกัวน่าครับเอาละครับตอนนี้เราถึงเวลาการหาตัวกรีนอีกัวน่าครับตรงนี้ครับกรีนอีกัวน่าครับนี่เห็นไหมตัวกรีนอีกัวน่าครับเพื่อนๆนู่นอยู่ตรงนู้นแอบนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเต่าครับนี่เต่าเพียบเลยเฮ้ยเป้าอันนี้คือเต่าสุกาต้านะเยอะมากครับเรามาถึงสถานีที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานครับเดี๋ยวโอ้โหเจ้าเปาแบบไม่รอเลยครับไปครับดูกันว่าจะมีตัวอะไรกันบ้างครับโอเคไปเต่าจมูกหมูเดี๋ยวดูเพื่อนๆเต่าจมูกหมูนะเป็นหมูจริงเอาไหนนี่มันโผล่หัวมาพอดีเลยดูจมูกมันเหมือนหมูเลยนี่มันโผล่หัวมาพอดีเลยนะเพื่อนๆเป็นเต่าจมูกหมูครับแต่สังเกตนะเต่าพวกนี้จะเป็นเต่าที่อาศัยอยู่ในน้ำได้ครับเพราะว่าเท้าเขาอะจะเป็นพังผืดครับนั้นเต่าบึงหัวเหลืองครับเฮ้ยหัวมันสีเหลืองอ่อยเลยอะฝั่งนี้ถูกต้องครับเต่าบึงดำลายจุดครับว้าวอยู่ไหนใช่มันเป็นลายจุดนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวอันนี้เต่าคอสั้นลิสแบนครับเต่าคอสั้นอยู่ไหนเชียร์พ่อทุกคนนี่อยู่ตรงนี้นะเต่าคอสั้นลิสแบนครับตัวโหดครับเต่าอัลลิเกเตอร์หุยนี่เต่าอัลลิเกเตอร์เพื่อนๆเคยเห็นไหมนี่เต่าสแนปปิ้งครับอยู่ไหนนะอันนี้อยู่ตรงนี้นะเต่าสแนปปิ้งครับโอ้ครับจีนครับอย่างนี้น่ารักตัวนี้น่ารักกระดิกเต่าไม่มีชื่อมันไม่มีตัวไงในเนี้ยอันนี้เต่าคอพับนิวกินีครับไม่ใช่อันนี้เป็นเต่าคอพับนิวกินีครับแต่ว่าคอมันก็ยาวกว่าเต่าปกติเต่าใบไม้อยู่ไหนอะนี่อยู่ตรงนู้นนะอันนี้เต่าใบไม้ครับอันนี้คือเต่าสุกาต้าที่เราเจอบ่อยๆครับนี่เต่าสุกาต้าอันนี้เราเลี้ยงบ่อยมากถัดไปครับเข้าสู่ดงอสรพิษเพื่อนๆนี่อันนี้ครับถ้างูไม่มีพิษนะสังเกตว่าฟันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าสมมุติว่าเป็นงูพิษจะมีเขี้ยวแบบนี้ครับเพื่อนๆให้เราสังเกตนะครับเอาละครับเข้าสู่ดงอสรพิษงูเห่าหม้อโอ้ยใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆโอเคงูบาซิเลียนครับเรนโบว์อยู่ไหนอ่ะต้นไม้ครับเพื่อนนี่เพราะว่าลายมันเหมือนแบ็คแมนนะดูในกล้องเขาดิเห็นไหมลายเหมือนแบ็คแมนอันหนึ่งอะงูจงอางครับโอ้ยอันนี้น่ากลัวนะอันนี้เป็นงูพิษนะงูจงอางนะครับตัวนี้นี่กริงคอบบ้าครับงูจงอางพิษรุนแรงนะอันนี้งูสิงหางลายอยู่ไหนนะอุ้ยตกใจเลยเพื่อนดูดิมันเกาะต้นไม้ว่ะ
ถัดไปครับงูเห่าหม้อครับตัวนี้มีพิษนะครับถ้าเราสังเกตนะถ้าเป็นงูมีพิษเขาจะติดป้ายเป็นสีแดงครับแต่ถ้าเป็นงูไม่มีพิษแบบนี้นะเขาจะติดป้ายเป็นสีเขียวครับงูทับสมิงคลาครับเคยเห็นว่างูลายแบบนี้เป็นงูทะเลใช่ดูลายมันเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเจอแบบนี้นะเพื่อนๆหนีให้เร็วที่สุดเลยนะอันนี้เป็นงูเห่าพ่นพิษสยามครับอันนี้ก็พิษรุนแรงเหมือนกันนะงูมี2ตัวนะงูปล้องทองครับนู่นเดี๋ยวเสิร์ฟให้เพื่อนๆดูนะงูคิงสเน็กทะเลทรายครับนี่อยู่ในนี้ดูหัวมันโผล่มาไหนคอนสเน็กอยู่ไหนอ่ะนู่นใช่สีส้มๆตรงนี้นะงูหลามบอลครับตัวนี้เจ้าเมากับคุณแม่อยากได้อยู่ไหนล่ะอยู่นี่งูหลามบอลใช่ตัวถัดไปครับจิ้งเหลนลิ้นสีฟ้าครับเป็นอันที่เราเจอใช่ไหมใช่เป็นตัวที่เราเจอมาเมื่อกี้นะฝั่งนี้ครับเป็นงูอนาคอนดาเขียวครับใช่ไม่มีพิษครับถ้าเป็นป้ายสีเขียวนี่อยู่บนนี้เต็มเลยงูอนาคอนดาเขียวเพราะพาไปดูแมงมุมที่มีพิษร้ายแรงครับแมงมุมคาราทูล่าแมงมุมคาราทูล่าครับนี่ดูดิกัดตายนะตกใจจะบอกตกใจตัวใหญ่มากเลยนะตัวนี้กำลังลอกคราบด้วยนะเพื่อนๆดูไปใกล้นี่ดูดิมันกำลังลอกคราบด้วยเชื่อแล้วก็ซอมบี้ตามเรามาเลยแล้วงูเห่าขาวตาดำอะขาวตัวเลยอะใช่อันนี้งูเขียวสวยอะเลี้ยงไม่ได้นะตัวนี้อันนี้งูเขียวหางไหม้นะมีพิษเหมือนกันเดี๋ยวป้าเปาจะพาไปดูงูอนาคอนดาเขียวครับแล้วเหมือนเราเข้ามาอยู่ในป่านะแต่ว่ามันหลุดออกมาจริงๆเนี่ยเราจะทำยังไงเนี่ยทางนี้ดูไปครับมีกัวหน้าเหมือนแรดครับนี่เฮ้ยเปามันเหมือนแรดจริงๆนะมาดูดิมันเหมือนแรดเลยนะเพื่อนๆเปาอันนี้แหละของจริงตัวใหญ่จริงก็งูอนาคอนดาก็งูอันนี้แหละคืองูอนาคอนดาไงใช่มันใหญ่มากเลยนี่คือมันตัวที่เราแบบเจอในหนังเลยนะเนี่ยกระสือเต่ามาแล้วกระเป๋าถามกระเป๋ามาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่อุโมงค์ลึกลับอีกแล้วนะเพื่อนๆดูว่าในอุโมงค์นี้จะมีตัวอะไรอยู่ครับมีจระเข้เพื่อนๆนี่จระเข้ครับเพื่อนๆเห็นไหมเราอยู่แบบชิดกรงเลยนะแต่เพื่อนๆห้ามเข้าใกล้กรงนะเพราะว่ามันอันตรายครับเดี๋ยวไปนั่งรอคุณแม่มารับ